สวัสดีครับพวกช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับวิธีการตรวจเช็คคอยเย็นนะครับว่ารั่วหรือไม่รั่วนะฮะรู้กันจะไปเลยนะครับด้วยอุปกรณ์ใกล้ๆตัวเรานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะสวัสดีครับมาพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับวันนี้พอดีว่ามาเปลี่ยนเป็นรังผึ้งแอร์นะฮะตัวนี้เป็นฟอร์ด12 ช่องครับก็เริ่มบรรเลงเพลงถอดไปเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้นี่ทางเข้าจะอยู่ทางนี้นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับต้องไปถอดจากข้างในมานะครับแล้วก็ถอดตัวนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนี่นะครับต้องมาถอดตัวข้างหน้าก่อนนะฮะวันนี้มีผู้ช่วยนะครับเจ้าของรถเองเป็นผู้ช่วยแต่ก่อนอื่นนะครับต้องคลายน้ำยาให้หมดก่อนนะแต่อันนี้มันหมดอยู่แล้วไม่เหลือแรงดันแล้วนะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงอย่าให้ขี้ฝุ่นเข้าในท่อนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวงานจะงอกนะที่7จริงเจอที่บ้านโอเคคราวนี้ไปถอดข้างในออกมาโอเคคราวนี้ไปถอดติดตัวนี้หน่อยนึงเวลาใส่เข้าน่าจะลำบากนะดูเลยจอติดออกมาแล้วจำเลยของเรานะครับแต่ยังไม่เห็นรอยรั่วเลยนะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่าไปเสร็จแล้วเรามาเปิดดูกันนะครับจะไม่ได้ท่ายตอนเตือปูนี่แหละตัวนี้ไดเฮ้ยตัวนี้ตัววัดอุณหภูมิดูสิเหมือนไม่เห็นเหมือนเห็นนิดๆนะครับแต่ว่ามันถูกคนละตัวด้วย
รียบร้อยครับพ่นเป็นออกซิเจนตู้ปลาเลย เสร็จจบกันหลังจากทราบแน่นอนแล้วนะครับว่ามันรั่วนะฮะรั่วจนไม่สามารถอุดได้นะครับนะปกติแล้วเนี่ยถ้ารั่วไม่เยอะก็พอจะเอาไปอุดได้นะครับแต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถึงเอาไปอุดเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวมันก็พังอีกนะแล้วก็เสียเวลาลื้อเสียเวลาแว็กคอมเสียเวลาเสียค่าน้ำยาอีกนะครับนะแนะนำว่าสามารถหาได้ใน Lazada เลยนะครับนะจะต้องถอดมาก่อนนะครับแล้วเทียบว่ารุ่นไหนเป็นยังไงนะบางทีไปบอกรุ่นหรืออ่านตรงรุ่นเนี่ยมันจะไม่พอดีนะครับมันจะมาใส่กันไม่ได้พอดีเป๊ะนะยังไงก็ต้องศึกษาก่อนนะครับให้ดีคือถอดไปเทียบนะถอดมาเทียบเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ